ชาตินี้ชาติหน้าสวรรค์นรกวิญญาณมีจริงหรือไม่ตัวตนเราคืออะไร conscious เราคืออะไรเป็นคำถามที่คนถกเถียงกันมากที่สุดไม่ว่าจะในวงวิทยาศาสตร์วงคนในศาสนาด้วยซ้ำก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนี้เนี่ยผมถามคำถามนี้ก่อนพี่บวงก่อนว่าเราคือคนไม่ได้นับถือศาสนาอะไรชัดเจนเป็นศาสนาหนึ่งแต่เราก็ทำความเข้าใจกับทุกๆศาสนาเนี่ยในเมื่อเราพิสูจน์ไม่ได้คนในศาสนาก็พิสูจน์ไม่ได้ทำไมมึงถึงเลือกที่จะเชื่อว่าชาตินี้ชาติหน้าไม่มีจริงกูใช้หลักเหตุและผลนำและหลักเหตุและผลมันบอกกูว่าในเมื่อมันไม่มีใครพิสูจน์ได้มึงไม่สามารถบอกได้ว่าชาตินี้ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าแค่นั้นเลยก็คือกูไม่ใช่ว่ากูเชื่อแต่กูก็ไม่ใช่ไม่เชื่อกูเลือกที่จะคิดว่าคำถามนี้มันไม่สำคัญกูเลือกที่จะใช้ชีวิตโดยไม่สนใจว่ามันจะมีชาติหน้าจริงหรือไม่อันนี้คือใช้เหตุผลนำทางอ้าว make sense ไหม make sense สำหรับกูอะ make sense แต่สำหรับคนศาสนาเขาจะบอกว่าผมศึกษาพระไตรปิฎกแล้วข้อความในนั้นพระธรรมในนั้นสิ่งที่มันเป็นพุทธวจนะในนั้นเนี่ยมันถูกไปแล้ว80ที่เป็นส่วนของสิ่งที่มันพรูฟกันได้20%ที่เหลือที่เป็นแฟนตาซีมันก็น่าจะจริงเพราะว่าเขาเป็นคนชนชั้นระดับเทพที่ฝึกตนอย่างงี้มันไม่ใช่เหตุผลเหรอเป็นเหตุผลที่เบาบางและฟังไม่ขึ้นการที่พิสูจน์แล้วว่าอะไรถูกมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยังไม่ได้ถูกพิสูจน์มันคนละเหตุผลกันเลยมันเป็นฟอลิซีอย่างหนึ่งคำตอบเดียวกับผมก็คิดประมาณนี้นะคือในประเด็นของการถกเถียงไม่ว่าจะในเมืองไทยหรือต่างประเทศของคนมีศาสนาไม่มีศาสนาคนที่เชื่อในแฟนตาซีหรือคนที่ไม่เชื่อในแฟนตาซีเนี่ยเอาว่า on ground เราเข้าใจตรงกันว่าเรื่องนี้ทั้งกูและมึงไม่มีใครพิสูจน์ได้คือกูก็ไม่รู้มึงก็ไม่รู้ซึ่งเถียงยังไงอะมันก็เป็นประเด็นที่เถียงกันไม่จบแต่ว่าพอผมนั่งคุยกับคนจำนวนหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันจะมาตัดจบกันได้เนี่ยมันมาตัดจบกันได้ที่ประเด็นหนึ่งคือเรื่องของวิญญาณเรื่องเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เรามอง reality นี้ต่างกันระหว่างคนที่เชื่อในแฟนตาซีกับคนที่ไม่เชื่อในแฟนตาซีคนที่เชื่อในศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นภาพเดียวกันคือว่าตัวเราข้างในตัวเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กายภาพชีวภาพแต่มันมีส่วนของจิตวิญญาณที่แยกทำงานแยกอีกส่วนหนึ่งในขณะที่คนที่ไม่ได้เชื่อในโลกหลังความตายอะไรเงี้ยเราไม่ได้มองว่ามันมีวิญญาณแยกออกมาเราคิดว่าเมื่อเราตายไปสมองเราชัตดาวน์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเข้าใจว่าเป็นตัวเรามันก็จบสลายตายไปพร้อมกับร่างกายของเราอันเนี้ยมันเป็นจุดตัดที่ในอนาคตอันใกล้มันพอจะใช้วิทยาศาสตร์ในการพรูฟได้ว่าทฤษฎีของใครจริงแล้วถ้าเรื่องเนี้ยมันคุยกันมันพรูฟกันได้เนี่ยมันค่อนข้างส่งผลกระทบไปกับคอนเซปต์ที่ว่าแล้วแฟนตาซีของใครถูกระหว่างโลกที่ไม่มีอะไรเลยหรือถ้ามันมีวิญญาณมันก็น่าจะมีชีวิตหลังความตายชีวิตหน้าสวรรค์นรกไหมอะไรเงี้ยจุดตัดที่มันพอคุยกันแบบมีหลักฐานกันได้มันคือเรื่องของวิญญาณพี่บวกมีความคิดยังไงกับคอนเซปต์อันนี้ว่านี่คือตัวเรามีสมองของเราเนี่ยมันคือตัวกำหนดแล้วว่าอันเนี้ยคือตัวกูอันนี้คือตัวฉัน conscious ของเรามาจากสมองเราหรือมันมีส่วนของถ้าเป็นศาสนาพุทธก็เรียกว่าเป็นจิตหรือเป็นวิญญาณแต่ว่าถ้าเป็นของคริสต์ก็อาจจะเป็น soul เป็นอะไรอย่างงี้นะ spirit อะไรอย่างงี้เรื่องนี้มองไงคิดว่ามาจากกระแสไฟฟ้าในสมอง 100% 100%ไม่มีส่วนที่แยกเลยเพราะว่าในอย่างพุทธศาสนาเนี่ยเขาบอกว่าจิตกับการทำงานของสมองเนี่ยมันแยกส่วนกันเลยนะมึงสามารถที่สมองมึงได้รับแรงกระตุ้นจากกิเลสจากอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามึงแยกจิตออกมาได้เนี่ยมึงสามารถทานกับการรับรู้ทางกายภาพได้ไม่ว่าจะเป็นความวอกแวกการนั่งสมาธิจิตมันสามารถคุมสมองได้หรือว่ามันก็คือสมองมึงทำงานนั่นแหละก็คือสมองมึงทำงานแหละมันเหมือนแบบว่ากูอยากกินน้ำตาลน่ะแต่กูรู้แล้วว่าตอนนี้กูเป็นเบาหวานน่ะมันก็คือสมองกูที่พยายามหักห้ามใจปะ
ว่าเอ้ยกูไม่กินน้ำตาลมันไม่ใช่จิตหรืออะไรมันก็แค่แบบพลังใจในการหักห้ามใจตัวเองเหมือนมึงแบบมึงเงียบอะแต่มึงแบบมึงไม่สามารถข่มขืนคนอื่นได้เพราะว่าถ้ามึงไปทำอย่างนั้นมึงโดนจับมึงติดคุกหัวโตหรืออะไรก็ว่าไปที่แบบว่าในสมองมึงจะมีอะแต่สุดท้ายมันก็มาจบตรงที่มันก็คือสิ่งที่อยู่ในสมองมึงอะแหละที่มึงจะหักห้ามใจตัวเองมันไม่เกี่ยวกับจิตปะวะแล้วที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงเข้าไปศึกษาศาสนาพุทธเนี่ยถ้ามึงฝึกกรรมฐานอย่างเข้าใจและลึกซึ้งเนี่ยมึงถึงจะเห็นส่วนแยกระหว่างจิตวิญญาณกับกายภาพพี่บุ๋เคยได้ยินไหมเรื่องนี้กรรมฐานเคยได้ยิน อ่ะข้อโต้แย้งอันนี้ของเขามีน้ำหนักไหม อันนี้มันเป็นเหมือนสแกมเมอร์ที่บอกว่ากูเนี่ยเก่งกว่ามึงมึงต้องเชื่อกูเอาเงินมา ต่างกันยังไงก็คล้ายๆก็มันน่าจะประมาณนั้นสำหรับกู เออสำหรับกูประมาณนั้น ทีนี้สิ่งที่ผมจะเอามาแชร์เนี่ยเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางฝั่งวิทยาศาสตร์เขายังถกเถียงกับทางคนศาสนา ซึ่งเขามีเซตความเชื่อเนี้ยมานานแล้วเป็นเรียกว่าเป็นหลายพันปีแล้วกับการที่มนุษย์เรามันมีวิญญาณ เมื่อร่างกายมึงตายไปวิญญาณมันไม่ได้ตายไปด้วย มันยังคงไปต่อ ปัจจุบันนี้พี่โบ่งทราบไหมว่ามีนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำหลายท่านน่ะเขาศึกษาเรื่องนี้กันไปแล้วมันมีการค้นพบและมีคำอธิบายที่เรียกว่าอัปเดตปี 2025 แล้วนะพี่โบ่งกับสมองตัวตนเรากับคำอธิบายของคำว่าสิ่งที่นอกเหนือจากสมองพี่โบ่งเคยไปอ่านดูข้อมูลประมาณนี้ไหม ไม่เคยผมยกตัวอย่างคำอธิบายของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่ง คนนี้ชื่อว่าอืมคุณ Federico Fachin เป็นนักฟิสิกส์ชาวอิตาลี เป็นผู้คิดค้น microprocessor ให้กับ Intel เขาเรียกว่าอืมถ้าเป็นในโลกวิทยาศาสตร์ก็ระดับพักการ เขาบอกว่าเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของการทำงานของสมองเนี่ยเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็พยายามทำความเข้าใจ เพื่อที่จะมาอธิบายหลากหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเหมือนกับว่ามันอธิบายไม่ได้มันหาคำตอบไม่ได้อะทางฝั่งศาสนาก็เคลมว่าเป็นวิญญาณเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคำอธิบายของเขาน่าสนใจมากและมันเปลี่ยนความคิดกูเล็กน้อยที่ผ่านมาผมคิดเหมือนพี่บวง100%เลยแต่ว่าคำอธิบายของเขามันทำให้ผมเริ่มเอ๊ะมันยังไงวะฟังดู เขาบอกว่ารูปแบบการทำงานของระบบสื่อประสาทเราคล้ายๆกับการทำงานของควอนตัมเขาบอก Quantum information เนี่ย cannot be reproduced แต่ถ้าเป็น classical information เนี่ย can reproduce หมายความว่าข้อมูลที่มันเป็น binary หรือว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์เราที่ประมวลผลแบบ010101การอืคำนวณมทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มันจดบันทึกมันก๊อบปี้ได้มันถ่ายโอนได้แต่ว่าข้อมูลที่เป็นเชิงควอนตัมเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มึงไม่สามารถทำแบบนี้ได้ มึงถอดไม่ได้ มึงก๊อบไม่ได้ มึงส่งต่อไม่ได้ มันเป็นข้อมูลที่เรายังไม่เข้าใจว่าเราจะ extract มันออกมายังไงอันนี้ซึ่งเคยได้ยินอันนี้เคยได้ยินซึ่งdata ในสมองเราเนี่ยเขาบอกว่ามันทำงานเป็น2ส่วน ส่วนที่มันเป็น logical เป็นอะไรที่มัน compute ได้เนี่ยมันก็เป็นส่วนของการทำงานพื้นฐานที่สัตว์มันก็มีเหมือนกัน แต่ว่าอืมสมองของมนุษย์เนี่ยมันทำงานซับซ้อนมาก ที่มันมีการทำงานอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นส่วนของ quantum stage ก็คือส่วนที่มันประมวลผลอารมณ์ความรู้สึกประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยเขาอ้างอิงว่ามันเป็นการจัดเก็บข้อมูลเหมือนกับ Quantum Information เขายังไม่เข้าใจว่าสมองทำงานยังไงแต่ว่ามันลึกและมันซับซ้อนและมันเรียกว่ามัน Chaos Random มากๆการที่เรามีการจัดเก็บข้อมูลและการทำงานของสมองที่เป็น Quantum Information เนี่ยนี่แหละคือเอกลักษณ์ของคำว่า Conscious ของเรา conscious เรามันพิเศษกว่าเอไอเพราะว่ามันมีส่วนตรงนี้ทำงานอยู่ซับซ้อนและถูกพัฒนาใน living organism สิ่งมีชีวิตเนี่ยพัฒนาคุณภาพตรงนี้มาอย่างยาวนานมากๆแล้วการทำงานของ quantum stage ในสมองเราเนี่ยมันก็มีจุดที่เรียกว่า collapse of wave function คล้ายๆกับอืมไอ้ตัวอย่างแมวอยู่ในกล่องใช่ไหมคืออืมเราไม่รู้ว่าตัวควอนตัมเนี่ยข้อมูลอันนั้นคืออะไรต่างกับข้อมูล binary มึงรู้เลยว่ามันมีแค่1กับ0อืมไม่1ก็0อะผลลัพธ์มันออกมาแบบนั้นแต่ว่าการทำงานของอิเล็กตรอนหรือว่าไอ้ควอนตัมบิตคิวบิตเนี่ยมึงไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรจนกว่ามึงจะ observe ปุ๊บมึงถึงจะรู้ว่าผลลัพธ์มันคืออะไร อืมเขาบอกว่าเซลล์ประสาทเราเนี่ยมันทำงานเชื่อมโยงกับเซลล์กับ DNA เราอย่างเงี้ย
อยู่ตลอดเวลา แล้วอืมการที่มึงจะตัดสินใจหรือเริ่มรู้สึกเริ่มเข้าใจอะไรได้เนี่ยมันคือเหตุการณ์เดียวคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน Quantum Theory คือ collapse of wave function เจตจำนงเสรีหรือ free will ของเราเนี่ยมันมาจากเหตุการณ์ของการ collapse ของ wave function นี่แหละมันทำงานคอืล้ายๆกันมทำให้มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่างกับสัตว์ เพราะว่าพอการทำงานของสมองมึงมันละเอียดมากๆเนี่ยมันทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันมีความ random และขึ้นอยู่กับข้อมูล Data ที่บางครั้งมันเป็นข้อมูลที่มึงเก็บมาจากประสบการณ์นะหรือบางครั้งมันครีเอทของมันเองมันอืมอธิบายได้ยากไงเนี่ยคือความแตกต่างระหว่างคอมพิวเตอร์เอไอที่ store data เป็นแค่ data binary กับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ที่มี free will เพราะว่ามีส่วนของควอนตัมเข้ามา merge ด้วยคือ อืมเขาบอกว่าเรายังไม่แน่ใจว่า conscious ของเราเนี่ยอยู่รอดจากร่างกายหลังจากเราตายหรือเปล่านะมันอาจจะมีอยู่ก็ได้หรือมันอาจจะไม่มีอยู่ก็ได้เขาบอกว่าเรายังไม่รู้เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจหรือวัดค่าควอนตัมได้มากขนาดนั้นแต่ในมุมของคุณ Federico Fackin เนี่ยเขาบอกว่าเราควรจะ open ความเป็นไปได้ทั้ง2ทางทางที่นักวิทยาศาสตร์มองหรือทางที่ศาสนามองว่า อืมเขายกตัวอย่างหลายๆเคสพี่หมวกคงเคยได้ยินแล้วเคสของคนที่เข้าไปโรงพยาบาลแล้วเขาเข้าไปมีการผ่าตัดสมองหัวใจหยุดเต้นแล้วคลื่นสมองหยุดทำงานแล้วไม่มีพอเขาตรวจเนี่ยไม่มีกระแสไฟฟ้าไม่มีการทำงานแล้วแต่ว่าคนที่ผ่าตัดคนนั้นเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาเขามาเล่าให้ฟังได้ว่าเขาได้ยินอะไรหมอคุยเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรอบตัวเขาอืมคุณ Federico บอกว่ามันอาจจะเป็นศักยภาพของการทำงานของตัว conscious เราเนี่ยที่มันทำงานในเชิงควอนตัมแบบที่เครื่องมืออุปกรณ์ทางแพทย์ของเราในปัจจุบันมันยังตรวจเช็กไม่ได้อืมนี่คือออปชันที่1ออปชันที่2คือพอร่างกายเรามันเสื่อมสลายไป conscious มันอาจจะเกิดการขยายตัวแล้วแยกตัวออกมาทำให้สามารถ อืม observe สิ่งที่เกิดขึ้นได้แม้ร่างกายจะตายไปซึ่งมันจะคล้ายๆกับคอนเซปต์ของคำว่าวิญญาณในทางฝั่งพุทธศาสนาหรือที่เรียกว่าถอดจิตหรือว่าวิญญาณออกมาอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่วิญญาณก็ได้แต่มันอาจจะเป็นสภาวะของ conscious ที่ทำงานเมื่อมันเกิดเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ขึ้นในมุมอืมของคุณ Federico เนี่ยเขาก็บอกว่าเรายังตอบไม่ได้แต่มันเป็นอืมไปได้ทั้ง2ทางเพราะว่าอืมการทำงานของสมองเรามีการอ้างอิงและพิสูจน์ว่ามันทำงานอยู่ในรูปแบบ Quantum State อืมผมไม่รู้ว่าคุณ Federico พูดถูกพูดจริงมากน้อยแค่ไหนนะมันยังเป็นแค่ทฤษฎีในการอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองแต่พี่หมวกคิดว่ามันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนไหมหรือว่ามันน่าสนใจตรงไหนไหมส่วนช่วงแรกเนี่ยกับการที่เขาบอกว่าเฮ้ยสมองของคนมันมีการทำงานแบบควอนตัมมันต่างกับสัตว์กูคิดว่าไม่จริงกูคิดว่ามันก็มีสัตว์บางชนิดที่มันก็มีความมันจะมีฟังก์ชันของสมองคล้ายๆกับคนอาอาจจะเป็นๆสัตว์ที่แบบว่ามีวิวัฒนาการหรือมีแบบว่าความฉลาดมากกว่าอย่างเช่นพวกลิงหรือว่าพวกโลมาอะไรพวกนี้ ๆอาๆใคือกูคิดช่ๆๆๆว่าถ้าบอกว่ามนุษย์เนี่ยมีการทำงานในระดับควอนตัมด้วยในสมองกูคิดว่าสัตว์เหล่านั้นก็มีอืมอันนี้คือในส่วนของควอนตัมส่วนสุดท้ายเนี่ยต่อให้จะบอกว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมันมีการทำงานแบบควอนตัมมันก็ยังถือว่ามันอยู่ในสมองไงมันก็ยังไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามันตรงนั้นคือวิญญาณ อืมถูกไหมต่อให้จะเป็นการทำงานระดับควอนตัมมันก็ยังถูกบาวมันก็ยังถูกขังอยู่ในกฎฟิสิกส์อยู่ในกฎของจักรวาลมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันแฟนตาซีหรือเหนือธรรมชาติในมุมของกูอาควอนตัมมันก็มีกฎของมันมันก็มีการทำงานของมันที่อยู่ในหลักฟิสิกส์อ่าผมก็มองไปทางนั้นผมมองไปในทางที่ว่าการทำงานของระบบประสาทเรามันอาจจะซับซ้อนมากทำให้เราไม่รู้ว่ามันมีการทำงานยังไงแบบละเอียดแต่ว่าอืมมันพอจะอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงมีทฤษฎีจากทางคนที่ไปทางศาสนาที่เชื่อว่าจิตมันดูละเอียดอ่อนแล้วมันดูควบคุมไม่ได้มากกว่าเวลามึงมองไปที่สิ่งไม่มีชีวิตอย่างเอไอหรืออย่างโรบอตอะไรเงี้ยที่มันดูฉลาดนะแต่มันไม่มี อื conscious ไง มแล้วการที่เขาอธิบายว่าความแตกต่างระหว่างเอไอที่ฉลาดมากๆกับมนุษย์ intelligence human being เนี่ยมันคือการตรงที่มันมี conscious จุดตัดนี่แหละแล้วมันต่างกันตรงไหนมันก็ต่างที่ว่าคอมพิวเตอร์ต่อให้เป็นเอไอต่อให้เป็นแบบว่าเอไอฉลาดขนาดไหนอะมันก็ยังทำงานเป็น binary อยู่ยังเป็น classical อยู่ในขณะที่อืม
สมองมนุษย์เราแม่งล้ำกว่า AI ไปเยอะมากการทำงานของมัน แล้ว อืความที่มันม ทำงานในเชิงควอนตัมเนี่ย มันอาจจะทำให้ conscious เราไม่มีประสิทธิภาพมาก จนเรานึกว่าตัวเรา เหมือนกับว่าเรามี conscious เรารู้จักตัวเรา เราถามตัวเองได้ เรามีจุดมุ่งหมายเป็นของตัวเอง เราเสพประสบการณ์ ความรู้สึกได้อย่างละเอียดอ่อนมาก ที่เรายังไม่รู้เลยว่าเทคโนโลยี AI มันจะทำให้ใกล้เคียงมนุษย์ได้ขนาดไหน อืม ก็เลยมาเป็นคำถามที่ 2 ก็คือว่า พี่หมวกคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่เอไอมันจะมีประสิทธิภาพเหมือนกับการทำงานของมนุษย์ อย่าง AGI ที่เราเคยพูดถึง Artificial General Intelligence เนี่ย มันคงจะอยู่ในรูปแบบของแค่ Jarvis ไหม? หรือแม่งสามารถไปถึง level ที่แบบว่า ไอ้เหี้ยแม่งมีตัวตน แม่งมี conscious แม่งเหมือนในเรื่อง Detroit Become Human เลย พี่หมวกคิดว่าประเด็นของเอไอกับ conscious เนี่ย มันลงรอยกันได้ไหม? กูคิดว่าถ้าคนจะทำให้เอไอมี conscious หรือว่าคำว่า conscious ถ้าแปลเป็นไทยมันเป็นประมาณไหน? การที่แบบว่ารู้ว่าตัวเองมีอยู่ อะไรแบบเนี้ยเหรอ? มันไม่มีคำแปลที่ตายตัวด้วยกับคำว่า conscious ภาษาไทยอะ บางที่ก็พิมพ์ใช้คำว่าจิตวิญญาณ บางที่ก็ใช้คำว่าสติสัมปชัญญะ อะไรอย่างเงี้ย มันแบบว่ามันแปลไปได้หลายคำไง แต่เราเข้าใจคำว่า conscious ถ้าถามความเห็นกูนะ ซึ่งแน่นอนกูไม่ใช่แบบว่าเอ็กซ์เพิร์ตในด้านไหน แต่ถ้าถามความเห็นกูคิดว่ามนุษย์ทำได้ให้เอไอมี conscious แต่ถ้าถามคำถามต่อไปคือทำไม? กูว่ามันไม่จำเป็น กูว่าในมุมหนึ่งการที่ทำให้เอไอมี conscious แม่งเหมือนมึงสร้างรถคันหนึ่งขึ้นมา แต่ว่ามึงไม่สร้างให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ กูมองว่า conscious มันจะเป็นตัวถ่วงเอไอ คือถ้ามนุษย์อยากจะสร้างเอไอขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือ มันก็เมกเซนส์หรือเปล่าที่มึงควรจะสร้างเครื่องมือให้มีประสิทธิภาพที่สุด นึกออกใช่ไหม? เข้าใจในมุมของประโยชน์ของการใช้สอย เพียงแต่ว่าในโลกของการสร้างสรรค์ หรือการค้นคว้า มันก็เป็น for the sake of intelligence อะ คือมึงสามารถเข้าใจได้มากแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามึงสามารถผลิตได้ คิดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นในอนาคตมันก็จะมีเอไอที่มันมี conscious แต่ว่ากูคิดว่ามันก็คือนั่นแหละ แค่มนุษย์ทำแค่เพราะว่าอยากรู้ว่าตัวเองทำได้เปล่า แต่มันจะไม่มีทางเก่งเท่าเอไอที่ไม่มี conscious เพราะว่าในมุมหนึ่งอะกูรู้สึกว่า conscious หรือว่าการตระหนักรู้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันมาพร้อมกับข้อบกพร่องหลายอย่าง คือกูเคยลองจินตนาการว่าถ้าในอนาคตเนี่ยกูตายไปแล้ว แต่ว่าแม่งมีเทคโนโลยีที่แม่งสามารถอัปโหลดข้อมูลของกูเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้ จะเป็นยังไง? แล้วกูลองมานั่งทำความเข้าใจดูว่าจริง ๆ แล้วอะตัวกูมาเป็นกูในปัจจุบันได้อะ เพราะว่ากูมีเนื้อมีหนัง กูมีชีวิต กูมีความเจ็บปวด กูมีความกลัวตาย มันถึงมีบางส่วนของกูที่มันทำให้กูเป็นกูในวันนี้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่ากูไปอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้ว กูไม่มีร่างกายเนื้อ กูไม่มีความเจ็บปวด กูไม่มีการกลัวตายอะ บางส่วนของกูมันก็ไม่อยู่เป็นกูแล้วนึกออกเปล่า? ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งการที่เราจะมี conscious กูว่ามันมีตัวถ่วงหลายอย่าง ถ้ามึงจะทำให้เอไอแม่งมีประสิทธิภาพแล้วมึงจะมาใช้งาน มันก็น่าจะเอา conscious ออก แต่ว่าก็จะมีเอไอที่มี conscious ที่จะใช้เป็นแบบเป็นเมียมึง อะไรแบบนี้ ในอนาคต เซลล์ ๆ นะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างยาก แล้วช่วงนี้เนี่ยช่องเทคของเมืองนอกหลายช่อง หรือช่องเกี่ยวกับฟิสิกส์ อะไรเงี้ย ทำคอนเทนต์นี้กันเยอะ เขามีการสัมภาษณ์กันเยอะ ผมไปถอดบทสัมภาษณ์ของหนึ่งในตัวท็อปของวงการวิทยาศาสตร์มา คุณ Roger Penrose นะ เป็นฟิสิกส์โนเบลไพรส์ เป็นเพื่อนกับอะไรวะ Stephen Hawking เปล่า? Stephen Hawking คุณ Roger Penrose นี่เป็นเพื่อนกัน ก็หลายคนก็ค่อนข้างต้องการความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับประเด็นของนี้ แล้วเขาก็มีให้สัมภาษณ์ไม่นานมานี้ ผมไปถอดมา เอาสรุปมาแบบสั้น ๆ มาฝาก คุณ Roger Penrose บอกว่าเอไอไม่มีวันมี conscious ได้บนพื้นฐานการคำนวณแบบ binary เพราะ conscious ไม่ใช่แค่ความสามารถการคำนวณ มันเป็นส่วนของความเข้าใจ ความรู้สึก และความสัมพันธ์ เทคโนโลยีจะไปถึงขั้นที่ทำให้เอไอมี conscious ได้ ต้องมีวิธีการทำงานที่ต่างไปจากการคำนวณแบบ binary เช่น ควอนตัม หรือเหนือกว่าควอนตัมไปอีก เพราะว่า อันนี้พูดเหมือนกับก่อนหน้านี้คือ conscious is not computable นะ แต่ว่าฟิสิกส์ที่โลกเราตอนนี้เข้าใจได้เนี่ย มันยังเป็นแบบ computable physics อยู่ ถ้าอ้างอิงจากทฤษฎีของคุณ Hameroff ซึ่งเป็นแพทย์ที่อเมริกา ก็เป็นแพทย์แบบระดับโหดอะ เขาบอกว่าการทำงานของเซลล์ประสาทเราเนี่ย มันจัดเรียงในรูปแบบของ microtubules ซึ่งสามารถเก็บ
และประมวลข้อมูลแบบควอนตัมได้ เรียกว่าเป็น quantum information สมองเราระบบประสาทเราเป็นเหมือน quantum processor ด้วย แล้วก็เป็น quantum storage โดยที่มีการตัดสินใจเลือกมองเข้าใจรู้สึกผ่านกระบวนการที่เรียกว่า wave function collapse ซึ่งคล้ายๆกับการสัมภาษณ์ของนักฟิสิกส์ชาวอิตาลีก่อนอันนี้เนี่ยผมดูสองนี้แล้วมันค่อนข้างใกล้เคียงกันกับการอธิบายว่าระบบประสาทเราแม่งล้ำลึกขนาดนั้นและมีความใกล้เคียง กับอีกคนหนึ่งที่ผมจะเอามาฝากก็คือนักสื่อสารทางวิทยาศาสตร์คุณซาบีนาฮอสเซนเฟลเดอร์พี่บวกน่าจะรู้จักคุณผู้หญิงคุณป้าคนหนึ่งที่ทำคอนเทนต์วิทยาศาสตร์ ทำ YouTube คนนี้ก็เพิ่งออกคลิปตัวใหม่มาอันนี้ท็อปิกนี้เหมือนกันผมไม่สรุปมาให้สั้นๆ ถ้าใครสนใจก็ไปดูเพิ่มเติมได้ คุณซาบิเนอร์บอกว่าเพิ่งมีงานวิจัยปีที่แล้วออกมาปี 2024 ถึงระบบการทำงานของเซลล์ประสาทว่ามีความใกล้เคียงกับการคำนวณแบบควอนตัมฟิสิกส์รากฐานการทำงานของ conscious สิ่งที่ทำให้มันพิเศษมากๆ แล้วมันพอจะวัดผลได้ มันมีช่วงหนึ่งที่เรียกว่า the age of chaos คือการสลับไปสลับมาของข้อมูลที่จัดเรียงแบบมีออเดอร์และแบบไม่มีออเดอร์เรียกว่า chaos ก็เป็นข้อมูลมีระเบียบไม่มีระเบียบในเซลล์ประสาทของเรา อันเนี้ยคือคำอธิบายของนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำกับการทำความเข้าใจว่า conscious ของเราจิตวิญญาณของเราการทำงานของสมองของเราเนี่ยมันพอจะอธิบายยังไงได้บ้าง มันใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงกับทฤษฎีของความเชื่อทางศาสนามากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็ยังคงต้องให้ระยะเวลาในการค้นพบค้นหาทดลองเพิ่มเติม เราถึงจะไปถึงจุดที่ว่ามันพอจะฟันฉับกันได้เลยว่า ร่างกายเรามีวิญญาณออกมาไหม แล้วไอ้ที่หลายๆคนหลายๆความเชื่อหลายๆศาสนาเขาเชื่อว่ามันมีวิญญาณอยู่มันควบคุมได้มันเป็นอีกโซนนึงเนี่ย วิทยาศาสตร์จะดีบังได้มากน้อยแค่ไหน มันคือเส้นทางนี้แหละ เพราะว่าถ้าเราไปวัดกันที่สวรรค์นรกเนี่ย มันวัดไม่ได้เฮียชาตินี้ชาติหน้ามันไม่มีใครมีเครื่องวัด มันไม่มีใครมีเรื่องเล่าที่มัน make sense จริงๆกันมันมีแต่คนเล่าอะแต่ว่าเรื่องเล่าแม่งก็ 99.99% ที่มันเคยผ่านมาในชีวิตแม่งก็เอ๊ะหมดอะมึงนึกภาพออกไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นคำอธิบายพี่บอกมีความคิดเห็นยังไงไหมกับ2คำอธิบายของ2นักวิทยาศาสตร์ทั้งคุณเพนโรสและคุณซาบิเน ไม่นะ คือกูรู้สึกว่ามันก็ make sense ที่แบบว่าการทำงานของสมองมันจะเป็นเวฟฟังก์ชันเพราะว่ามันคือเซลล์ของเรามันก็เป็นระดับอะตอมอยู่แล้วอะมันก็เป็นระดับควอนตัมอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกนะถ้าสมองมันจะทำงานในระดับควอนตัมซึ่งเอาจริงๆกูรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสมองของสัตว์ส่วนใหญ่ด้วยซ้ำมันไม่น่าจะใช่แค่มนุษย์หรือสัตว์ที่มีสติปัญญาก็คือที่เขาพูดเมื่อกี้ผมอาจจะยังไม่ได้สรุปเยอะคือเขาหมายถึงตัวล่างๆสัตว์ไม่พัฒนา ถ้าเกิดว่าเป็นสเกลที่มึงคุ้นชินเนี่ยอันนี้มันสมองมาทำงานละเอียดแล้วมันจะเป็นช้างเป็นหมาเป็นแมวพวกนี้มันละเอียดแล้วแต่เขาเทียบกับพวกสัตว์แบบเซลล์เล็กๆเริ่มต้นที่แบบว่าสมองยังกระจอกอยู่อะไรอย่างงี้อันนี้ก็เป็นคำอธิบายว่าล่าสุดณปัจจุบันนี้ทางวิทยาศาสตร์เขาเข้าใจไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วนะผมคิดว่ามันช่วยขยายภาพให้เราเห็นได้เปรียบเทียบได้มากขึ้นกับประเด็นของคำว่าวิญญาณหรือจิตหรือ soul หรืออะไรพวกเนี้ยผมคิดว่าน่าสนใจมากแล้วก็มันจะมีคำตอบให้ค้นคว้าอีกเยอะสำหรับผมเนี่ยเรื่องนี้พอผมทำความเข้าใจไปผมได้ข้อสรุปมาเล็กๆน้อยๆที่จะมาแชร์เรื่องแรกคือว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะทำได้ไม่ได้นะในประเด็นของเอไออะผมคิดว่าทำได้แน่นอนมันอยู่ที่ว่า Quantum Engineering เรามันจะพัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหนผมคิดว่า power of engineering หรือฟิสิกส์เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะ crack ได้มันแค่ว่ามันต้องใช้เวลานานไหมแต่ว่าในความคิดเห็นผมคิดว่าถ้าไม่อยากให้แบบว่าอันนี้เดามั่วๆนะไม่อยากให้เราดูถูกความซับซ้อนของสมองมนุษย์นะชีวิตเราอาจจะไม่เห็นการที่มนุษย์จะสามารถ create conscious ได้แต่ว่าผมคิดว่าทำได้แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องที่มันไกลเกินไปพี่บวกใช่น่าจะไม่ทันยุคเราคิดว่าแต่ไม่แน่คือกูคิดว่าณตอนนี้ถ้าเอาเทคโนโลยีของมนุษย์ที่ติดขัดอยู่ก็คือควอนตัมคอมพิวเตอร์ถ้าสมมติปลดล็อกถ้าสมมติปลดล็อกควอนตัมคอมพิวเตอร์ได้คือกูว่า AI มันจะแบบพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดแบบว่าหยุดไม่อยู่แล้วอะคือถ้าเปรียบก็ที่เคยบอกไว้แหละว่าฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ตอนนี้ซอฟต์แวร์เรามันพัฒนาไปไกลมากแต่ว่าฮาร์ดแวร์เรามันยังติดอยู่มันรอปลดล็อกฮาร์ดแวร์อะไรแบบนี้นะในมุมกูย้ำอีกครั้งในมุมกู
ใช่ น่าจะประมาณนั้น อันนี้คือส่วนแรกนะที่ผมคิดว่ามันพอเอามาตั้งเป็นภาพความหวังหรือเห็นเส้นทางในอนาคตได้ว่าไอ้เชี่ยเรื่องของ conscious เนี่ยมันละเอียดอ่อนมากนะมันยากมันซับซ้อนกว่าเรื่องเอไอเยอะมันเป็นเรื่องของควอนตัมแล้วสิ่งที่หลายๆคนเขายังตั้งคำถามกับเรื่องนี้ก็คือว่าณทุกวันนี้เนี่ยการที่พยายามจะใช้พวกคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ย มันจะต้องมีการคงสภาพของไอ้ตัวพาร์ติเคิลให้แม่งเย็นอยู่ในจุดที่เรียกว่ามันสภาวะมันควบคุมยากมากพี่ผมมันต้องเย็นอืนิ่งมันมต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาสงสัยมากว่าในสิ่งมีชีวิตหรือสมองหรือระบบประสาทเราเนี่ยมันทำงานควอนตัมได้ยังไงโดยที่อุณหภูมิเราอะก็เป็นอุณหภูมิร่างกายแล้วก็คอมอืพิวเตอร์มควอนตัมเนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่าไอ้เหี้ยเท่ากับตึกทั้งตึกอะไอ้เหี้ยกว่าเราจะมาใส่คอมพิวเตอร์อันเดียวอะ แต่ว่าในอืมหัวเราอะมันใช้พลังงานไฟฟ้าเท่ากับไฟอ่อนๆดวงหนึ่งหรือก็แบบไฟก็นาฬิกาคือแบบแดกข้าวเข้าไปแบบว่า2-3คำก็ใช้งานได้แล้วเนี่ยคือมึงเห็นถึงความไกลอะว่าโอ้โฮเส้นทางกว่ามึงจะไปสร้างหรือเข้าใจควอนตัมฟิสิกส์ได้แบบเรียกว่า crack ได้เนี่ยมึงเห็นการทำงานของสมองกับควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่เราทำเนี่ยแม่งอยู่ห่างกันไกลมากนะแต่ว่าอืมมันไม่ได้แบบว่าไกลเกินเอื้อมไงส่วนที่2ใช่ก็คือว่าอย่างที่พี่บ่วงพูดไปตอนต้น มันไม่สำคัญว่าเราเชื่อว่าวิญญาณมีจริงหรือไม่มีจริง ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือเวลาเราเลือกเชื่ออันหนึ่งแล้วอะมันส่งผลยังไงกับชีวิตเรา มันนำชีวิตเรายังไง มัน lead ให้เราเป็นคนยังไง เราจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นหรือแคบลงแล้วตั้งคำถามได้มากขึ้นหรือน้อยลงเรามี growth mindset เรามี fixed mindset และที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ คุณยังสามารถมี conversation กับคนที่คิดไม่เหมือนคุณได้มากน้อยแค่ไหน ผมคิดว่าอันนี้เป็นใจความสำคัญที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้กับคนที่รับฟังพอดแคสต์นี้ทางบ้านว่าไม่ว่าเราจะมองต่างกันยังไงมันจะพิสูจน์ได้ไม่พิสูจน์ไม่ได้ตัวเราเอาไปใช้ยังไงได้บ้างแล้วเรามีปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนพูดคุยกับคนได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เอาไปใช้ได้เลย